Leone, dici sì.ภาษาญี่ปุ่นโอเคอยากเข้ากับว่าเป็นไงโยโย่ผู้คนหลากหลาย Baby you look so shy ฉันไฟสะท้อนจากอกและตาร่างกายเธอทำฉันทนไม่ไหวเลยต้องเข้าไปทักทายเขาแค่อยากที่จะร้องรู้ว่าเธอเป็นใครโอ้แค่ไม่ได้บอกให้เธอเธอน่ารักเองโอ้แค่แต่ไม่ได้เจออีกเก่งมากอุ้ยดังแต่ฝั่งขวาครับเขาเป็นใจในคืนนี้เอาฉันในรอยนี้แล้วไม่ต้องมาต้องมาแต่คำสุดท้ายไม่ใช่ครับไม่มีโอกาสที่เราจะพบและใช้เวลาด้วยกันสักครั้งมาต่อครับโชว์อุ้ยมาแล้วเดี๋ยวครับโชว์ไปยังไงวันนี้แบงค์มันเล่นอยู่สยามสแควร์แง่บอกเลยฝนตกแบบไม่แบบเฮ้ยยังไง